นนี้เป็นชิ้นเนื้อสดที่เปื่อยเนื้อเปื่อยเหรอสั่งเนื้อเปื่อยไปหรอรอกินลูกชิ้นอะลูกชิ้นอร่อยมากเยอะๆนะกินเยอะอยู่แล้วไม่เอาเราจะไปที่ไหนกันมนนมสดอุ้ยน่าข่าววันนี้มันไม่ได้ขนาดมันแล้วหรอโอ้มันเราได้แค่นี้แหละไปตั้งแต่เช้าจริงเหรอไหนดูสีปากนี้กินมาแล้วค่ะแน่ใจพรุ่งนี้มันจะไปวิ่งก็วิ่งกี่โล5 โลเฮ้ย6 โลคิดว่าไหวไหมคิดว่าก็อาจจะไหวต้องดูคืนนี้ก่อนต้องดูว่าคืนนี้กินอะไรไปบ้างเราจะวิ่งผ่านไปเต้นโน้นบ่อยเป็นเด็กแถวนี้แล้วตึกเนี้ยให้เป็นตึกเนี้ยเขาตึกคือตึกอะไรอันเนี้ยแม่เคยบอกว่าตึกอะไรก็ไม่รู้มันจำไม่ได้แล้วตึกอะของหนูก็กินช็อกโกแลตที่จริงอ่ะเขาน่าจะทำแพ็กเกจจิ้งแบบว่าให้เห็นเนาะว่าแบบว่ากินอะไรรสว่ามันแบบเป็นรสอะไรแต่อย่างนี้ก็สวยดีแพงเปล่าอันนี้ก็สวยดีเชิญค่ะลูกน้องแล้วเอา5 ชิ้นDefinition of my love and affection โอ้ยร้านนี้น่ากินอ่ะตอนเย็นก็ร้านจะเริ่มปิดไปหมดแล้วนะ You're flooding my heart So stay for a while Cause I'll keep it vacant if you wanna stay for a few I need your body for my body One more time One more trick baby One more night Let me love you one more time เรามาตุนเสบียงกันที่เซเว่นค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยมากวันนี้1 กล่อง 4,000 ตลอดเอาใหญ่ไปแล้วปะเอามานุกเอานี่ไปบ้วนปากดิเนี่ยนี่เว้ยแถมใหญ่นุกเอานี่ไปบ้วนปากอันนี้ป่ะเอาอันนี้หรอไม่แต่ปากแกต้องอันนี้นะเนี่ยใช้ได้เนี่ยพวกไม่เตรียมตัวดูไว้นะมันก็จะเสียตังค์เพิ่ม
เข้ามาทางไหนรู้จ๋า ค่ะ แอร์รีโมทถ้าหนูไปข้างนอกพรุ่งนี้ปิดแอร์ให้ป้าโอ้ไปวิ่งกันกี่โมงตีห้า ใช่ค่ะ วิ่งมาราธอนใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้กลับเข้ามาบ้านกี่โมงอะ น่าจะ6-7 โมง ใช่น่าจะประมาณ7 โมงอะค่ะหนู แล้ว ว่า นี่เย็น โอ้ เป็นยัง สบาย แต่ห้องก็กำลังดีนะ ชอบประตูมากเลยอะ ประตู ประตูน่ารักมากเลยอะ ห้องมันกำลังดีแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเนี่ยเขามีที่อาบน้ำอุ่นด้วยนะ ไหนกดตรงไหน นี่กดตรง ไหนก็ไว้กดตรงไหนอ๋อถ้ากดขึ้นเป็นน้ำอุ่น ใช่เป็นน้ำอุ่น ง่าย คือถ้าเราจะอาบก็ได้ไม่อาบก็ได้ มันง่ายกว่าที่อื่นเนาะ นี่มาดูประตูดิยังฮาเลย ไหนดูดิอุ้ยดาไหนปิดดิได้อย่าแอบมองกูนะไหนดูดิ เฮ้ยมันน่ารัก น่ารักดีไหนครึ่งหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีพวกแชมพู อะไรอะ พวกแชมพูพวกน้ำยา เหมาะ สระผม เหมาะกับคนอย่าง มีครีม เรา นวดด้วย เหมาะกับคนอย่างเราที่ไม่เอาอะไรมาเลย ใช่มีผ้าเช็ดตัวให้ผืนนึงมีผ้าเช็ดตัวให้ผืนเดียวแย่งกันแล้วแหละกู ดีนะพวกผ้าเช็ดหัวมา ก็มาดูกันว่าพ นี่ รุ่ง คือ นี้ อะไรอะ มีอะไรเตรียมไว้บ้างอ้อลืมบอกไปพรุ่งนี้เราไปวิ่งงาน อัน80 ปี 80 ปีสดสนันทาอันนี้เป็นเสื้อสวยนะจ๊ะ เอาไม่ได้เผื่อเพื่อน ค่อยโอเคเท่าไหร่ ด้วยกับการที่มันเป็นกระดาษแบบนี้ แต่ว่าเสื้อโอเคอยู่เสื้อสวยอันนี้ตัวนี้จะเป็น10 กิโลจะมีแถบสีขาว6 กิโลจะไม่มีแถบเนาะแล้วก็คอจะเป็นสีไม่เหมือนกัน เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็10 กิโลจะเป็นสีขาว ตัวนี้เป็นปลอกแขนอันนี้จะเป็นของเราใส่ปลอกแขน ของเราก็จะเยอะกว่านิดนึง เพราะว่ามันต้องคุมพิยาบไง อันนี้จะเป็นอินเนอร์ใส่ข้างในก่อน1 ชั้นอีก1 ชั้น เป็นผ้าคลุม ตรงนี้เป็นกางเกง ออกกำลังกายนาฬิกาจับเวลา แล้วก็กระเป๋าใส่ของพวกเศษเงินแบงค์แล้วก็พวกบัตรต่างๆแล้วก็กระเป๋าใส่โทรศัพท์กับกางเกงออกกำลังกายทำไมดูน้อยจังวะ จะมีอะไร นี่ของเราเตรียมมาเยอะมากเหมือนแบบจะขนบ้านไปวิ่งดู นี่คือคนพบเยอะและนี่คือ คนเริ่มต้นมีพบ เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆตอนนี้เป็นเวลาประมาณน่าจะตี 5แล้วแล้วก็ที่จริงก็10 กิโลก็น่าจะปล่อยตัวไปแล้ว แต่ด้วยกับการที่ฝนตกนะคะเราก็จะมาวิ่งพร้อมเพื่อนงานแรกก็เทเลยไม่เทดิฝนเทเลยจ้าเมื่อคืนนอนหลับปะ ไม่ เพราะว่า ไม่รู้นอนไม่หลับตื่นเสียงดัง มันไม่ค่อยเก็บเสียงแต่เดี๋ยวรอปล่อยพร้อม เร็วที่สุดก็ตอนนี้เมียถามว่าอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพร้อม6 กิโล ยี่เป็นโลเขาสองคน ทีเราจะปล่อยตัวสำหรับนักวิ่ง6 กิโลของเราเลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นแผนการนำ ประจำที่เลยนะคะ ประจำที่เลยค่ะวอร์มอัพได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปวอร์มกัน จะกินก่อนได้นะครับ กิโลเมตรกันหน่อยดีไหมคะพี่หมูขาดีค่ะอยากรู้ว่าเสียงเนี่ยจะยาวถึงไหนนะคะ กลับแล้วเด้อลองทำเสร็จแล้วด้วยนะและดิบที่เปียกชุ่ม
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะเราจะเดินตามหลังพี่คนนี้นะพี่ใส่กิโลถ้าพี่ไม่ถึงเราก็ไม่ถึงค่ะลูกส่งไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็รางวัลสมใจด้วยนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะแล้วประกอบไปค่ะขอเรียนเชิญคุณสมชายอัศวะเสรณีนะคะประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยเป็นผู้มอบรางวัลในลำดับถัดไปนะคะสละใช่ไหมคะเปิดคนแบบว่าคือแบบหน้าบานมากเย้ไหนวะสัมภาษณ์หน่อยไหนคะไม่ไหวจะเป็นลมดูหัวดิฝนตกแต่เช้าลมบ่อเยอะฝนตกน้ำในบ่อเอ้ยน้ำตรงถนนนี่มันเป็นลูกรังอะกระเด็นเข้ารองเท้าท่วมเลยจ้าแล้วก็วิ่งไปทั้งแบบรองเท้าแฉะๆอะแต่เนี่ยเก่งนะงานแรกปะงานแรกแล้วก็เจอฝนตกจ้านี่ก็งานแรกแล้วก็เจอฝนตกสุดยอดตัววิ่งลงหลุมกูไม่เห็นยาแล้วน้ำก็จะสาดใส่ทุกคนเลยเอฟเฟกต์เว้ยงานนี้มีเอฟเฟกต์เยอะมากฝนนี่ก็ไม่ใช่ฝนจริงนะนี่คือฝนเอฟเฟกต์ตกตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่เลยยังไม่หยุดดิอุ้ยอะไรอ่ะขนมติดปากอย่าลงนะรอบหน้าเจอกันเร็วๆนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเย้ Run.